น้องๆบางคนที่เป็นในช่างหน้างานที่เก่งๆแล้วเราจะผลักดันให้มาเป็นผู้บริหารปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เราสูญเสียหัวหน้างานที่ดีแล้วได้ผู้บริหารงานที่แย่สามารถที่จะควบคุมงานหรือถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องสวัสดีครับพี่เชมเบนแล้วก็มูลนิธิเพื่อการพัฒนาของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีชมรมนักกฎหมายงานก่อสร้างแล้วก็บริษัท Future Engineering Consultant จำกัดได้เปิดหลักสูตรผู้บริหารงานก่อสร้างมือโปรซึ่งเราก็เล็งเห็นว่าเราต้องการที่จะพัฒนาวิศวกรที่มีอายุการทำงานระหว่าง 1-5 ปีเพราะว่าวิศวกร 1-5 ปีเนี่ยเริ่มมีประสบการณ์ที่สามารถจะพัฒนาไปสู่การเป็นผู้บริหารโครงการหรือว่าในระดับหัวหน้าของการควบคุมโครงการก่อสร้างได้แล้วซึ่งหลักสูตรก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่การบริหารงานก่อสร้างการควบคุมติดตามงานการควบคุมคุณภาพการทำงานการวิเคราะห์ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับโครงการแล้วก็ในส่วนของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างนะครับหลักสูตรนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมสำหรับน้องๆวิศวกรที่เริ่มทำงานใหม่แล้วก็จะก้าวไปสู่การเป็นผู้บริหารโครงการก่อสร้างในส่วนตัวพี่เบนจากการที่เจอวิศวกรรุ่นน้องที่มาทำงาน 1-5 ปีน้องๆบางคนที่เป็นในช่างหน้างานที่เก่งๆแล้วเราจะผลักดันให้มาเป็นผู้บริหารปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เราสูญเสียหัวหน้างานที่ดีแล้วได้ผู้บริหารงานที่แย่นั่นก็หมายถึงเขาอยู่หน้างานเนี่ยเขาเก่งมากเขาสามารถทำงานควบคุมงานได้ประสบความสำเร็จแต่พอจะผลักดันให้เขาก้าวมาสู่การเป็นผู้บริหารปรากฏว่าเขาบริหารงานก่อสร้างไม่เป็นแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับหรือว่าไม่สามารถบริหารโครงการให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้เพราะฉะนั้นในส่วนตัวพี่เบนก็อยากจะสอนให้น้องๆที่มีประสบการณ์ 1-5 ปีได้เป็นวิศวกรที่มีคุณภาพแล้วสามารถที่จะออกมาเป็นผู้บริหารควบคุมโครงการให้ได้งานที่มีคุณภาพเสร็จทันตามเวลาแล้วก็ราคาสมเหตุผลอยู่ในบัดเจ็ตอยู่ในงบประมาณหลักสูตรมีทั้งหมด6วันพี่เบนรับผิดชอบอยู่ครึ่งวันนะครับก็จะสอนในส่วนของ Project Control tracking work หรือว่าการควบคุมและวิธีการติดตามงานก่อสร้างทำไมเราถึงจะต้องเรียนเรื่องของการควบคุมโครงการก่อสร้างวัฏจักรของการบริหารโครงการก่อสร้างมันจะประกอบไปด้วย3ขั้นตอนใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของการวางแผนโครงการอันที่2ก็คือการดำเนินงานแล้วก็การจัดลำดับขั้นของการทำงานแล้วก็3คือส่วนของการควบคุมและติดตามโครงการนั้น3ส่วนที่เป็นส่วนสำคัญก็คือ Plan Schedule แล้วก็ Control Project Control คือ1ใน3ของวัฏจักรหรือไซเคิลสำคัญของการบริหารโครงการก่อสร้างเป้าหมายหลักของการควบคุมโครงการก่อสร้างก็คือเพื่อให้ก่อสร้างได้ทันตามเวลาคุณภาพเป็นไปตามข้อกำหนดสามารถก่อสร้างได้อยู่งบประมาณที่สมเหตุสมผลแล้วก็ไม่เกินจากงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติซึ่งส่วนใหญ่ของการควบคุมโครงการก็จะต้องมีการติดตามแผนงานผลงานหรือสถานะของโครงการจะต้องมีการควบคุมบัดเจ็ตมีการควบคุมทรัพยากรทั้ง5มีการจัดทำมีงานเปลี่ยนแปลงหรือเกิดปัญหาขึ้นก็จะต้องมีการรายงานการเปลี่ยนแปลงของงานรายงานปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อให้ทราบสถานะทุกอย่างเนี่ยทันท่วงทีทันการแล้วก็สามารถที่จะควบคุมงานหรือถ้ามีปัญหาก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันแล้วก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามบานปลายเมื่อสักครู่พี่ช่างเบนก็บอกน้องๆทุกคนแล้วใช่ไหมครับว่าขั้นตอนหรือวัฏจักรในงานก่อสร้างก็จะมีอยู่3ส่วนก็คือเรื่องของการวางแผนโครงการ2ก็คือเรื่องของการจัดทำแผนงานโครงการแล้วเมื่อจัดทำแผนการและเมื่อจัดทำแผนงานของโครงการแล้วก็จะต้องมีส่วนที่3ก็คือในส่วนของการควบคุมแล้วก็ติดตามโครงการทีนี้การควบคุมและติดตามโครงการคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าเราควบคุมโครงการดีๆแล้วก็มีการติดตามโครงการที่ดีก็จะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้ก็คือปัญหาที่เกิดจากเทคนิคและงานก่อสร้างได้แก่ปัญหาที่ไม่สามารถก่อสร้างได้ตามรูปแบบและข้อกำหนดปัญหาการเจรจาการเพิ่มลดปัญหาการขยายระยะเวลาการก่อสร้างและการปรับแผนการก่อสร้างปัญหาในเรื่องของการแก้ไขสัญญาการก่อสร้าง
ปัญหากลุ่มที่2ก็คือเป็นปัญหาภายนอกได้แก่ปัญหาที่กระทบกับประชาชนผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าบุคคลที่3ปัญหากลุ่มที่3ก็คือปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็การบริหารทรัพยากรได้แก่เรื่องของสภาพคล่องการขาดแคลนทรัพยากร 5M ได้แก่ Man Machine Methodology แล้วก็ Money แล้วก็กลุ่มที่4ก็คือปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการโครงการนะครับพี่เบนอยากให้ดูภาพรวมนะครับที่เราได้เรียนกันไปในคอร์สแรกๆของหลักสูตรการอบรมเราได้เรียนเรื่องของการบริหารโครงการก่อสร้างการบริหารโครงการก่อสร้างเนี่ยก็จะมีอยู่8ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ1ก็คือขั้นตอนการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการเจ้าของโครงการหนึ่งเนี่ยได้ริเริ่มที่จะทำอะไรเนี่ยก็จะต้องมีการทำ feasibility หรือการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนะครับหลังจากที่คิดว่าโครงการเนี่ยมันพอที่จะเป็นไปได้มีลูกค้ามีกำไรมี IRR หรือ Return Period อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะดำเนินการหรือเริ่มโครงการได้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับหรือว่าขั้นตอนที่เราก็จะว่าจ้างผู้ออกแบบนะครับหรือว่าวิศวกรมาทำการออกแบบโครงการนะครับออกแบบเนี่ยเราก็จะรู้จะได้แบบออกมาแล้วก็มีการทำ BOQ ซึ่งจะออกมาเป็นปริมาณงานออกมาเป็นสเปคของงานแล้วก็ได้เป็นราคาออกมานะครับรวมถึงระยะเวลาในการก่อสร้างเป็น tentative schedule ออกมานะครับว่าจะต้องใช้ระยะเวลาการก่อสร้างนานขนาดไหนจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนที่3ก็คือขั้นตอนการประมูลแล้วก็จัดจ้างเพื่อให้ได้ผู้รับเหมาที่มีคุณภาพสามารถที่จะมาดำเนินการก่อสร้างให้เราได้นะครับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่4ขั้นตอนการควบคุมการก่อสร้างนะครับซึ่งก็จะไปเกี่ยวข้องกับข้อที่5กับข้อที่6ก็คือจะต้องมีการควบคุมต้นทุนควบคุมระยะเวลาการก่อสร้างรวมถึงการจัดการทรัพยากร 5M ได้แก่ Man Machine Methodology แล้วก็ Money นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าทั้ง3ข้อ4ข้อ5ข้อ6เนี่ยก็คือการจัดการในส่วนของ TQC นะครับหรือเรื่องของ Time Quality แล้วก็ Cost นะครับจากนั้นก็จะเป็นการส่งมอบงานให้กับเจ้าของงานหรือเจ้าของงานเนี่ยอาจจะต้องส่งให้กับผู้ประกอบการนะครับหรือว่าลูกค้าของเจ้าของงานที่จะมาใช้โครงการก่อสร้างนั้นเพื่อทำธุรกิจต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออันที่8ข้อสุดท้ายก็คือการปิดในส่วนการปิดโครงการนะครับทีนี้ในส่วนของ construction management จะประกอบไปด้วย3ส่วนนะครับก็คือส่วนที่ตั้งแต่ข้อ3เนี่ยไปจนถึงข้อ8เนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็น construction management นะครับตั้งแต่การประมูลแล้วก็จัดจ้างจนถึงการปิดโครงการทั้ง6ข้อหลังเนี่ยก็จะเป็นการ construction management การควบคุมงานก่อสร้างหรือ project control การควบคุมต้นทุนเวลาการจัดการทรัพยากรเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือในส่วนของเรื่องของ project control tracking work ทีนี้พอได้รู้ขั้นตอนตั้งแต่เริ่มโครงการก่อสร้างจนกระทั่งส่งมอบโครงการก่อสร้างหรือว่าปิดจ็อบแล้วเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของโฟลว์ชาร์ตนะครับหรือว่าลำดับขั้นตอนต่างๆที่จะใช้ในการบริหารโครงการตั้งแต่เริ่มต้นจนแล้วเสร็จได้ดังต่อไปนี้นะครับก็คือ1เนี่ยทางเจ้าของโครงการเนี่ยก็จะกำหนดจุดมุ่งหมายในการทำงานอย่างที่เป็นทำงานก่อสร้างท่าเรือเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะได้ทำธุรกิจเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์หรือลานเทกองสินค้านั้นทางเจ้าของโครงการก็จะต้องกำหนดจุดหมายนะครับตัวชี้วัดของความสำเร็จก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านธุรกิจนะครับจากนั้นเนี่ยในส่วนของวิศวกรที่เป็นผู้บริหารโครงการก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับก็คือจะต้องกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการก่อสร้างซึ่งส่วนใหญ่วัตถุประสงค์หรือตัวชี้วัดในโครงการก่อสร้างก็จะเป็นเรื่องของ TQM นะครับ Time Quality แล้วก็ Cost จากนั้นก็จะต้องมีการระบุขอบข่ายของโครงการขอบข่ายของโครงการเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งครับขอบข่ายของโครงการเนี่ยจะระบุได้ในเครื่องมือที่เรียกว่า Work Breakdown Structure นะครับหรือ WBS นะครับซึ่ง Work Breakdown Structure ก็คือการจัดลำดับขั้นของการทำงานเป็น
ขั้นๆนะครับไปจนถึงของหัวหน้าชุดแล้วก็จะต้องมีการจัดสรรทรัพยากรทั้ง 5M เนี่ยไล่ไปตามลำดับความสำคัญของงานจากนั้นก็จะต้องมากำหนดองค์กรของโครงการก่อสร้างก็จะต้องมีออร์แกไนซ์นะครับเมื่อมี work breakdown structure แล้วก็จะต้องมาทำผังจัดการบุคลากรนะครับแล้วก็จัดพวก workload job description นะครับให้คนรับผิดชอบทั้งเนื้องานทั้งเนื้อเงินนะครับแล้วก็เป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็จะต้องมีระบบของการควบคุมโครงการก่อสร้างที่จะเรียนในวันนี้นะครับเพื่อวัตถุประสงค์ให้ได้เวลาก็อยู่ในงบประมาณรวมถึงในส่วนของคุณภาพการทำงานก็ต้องเป็นไปตามหลักวิศวกรรมเวลาเนี่ยก็จะต้องถูกกำหนดโดย schedule นะครับหรือแผนงานการก่อสร้างในส่วนของค่าใช้จ่ายแล้วก็คุณภาพงานก็จะต้องกำหนดด้วยคอสแล้วก็สเปคของงานผลลัพธ์ของงานที่ได้มาในส่วนของกรอบเนี่ยที่ผู้บริหารเป็นคนทำงานก็จะต้องให้ได้ความพึงพอใจของผู้ที่ได้รับบริการนะครับก็คือก่อสร้างท่าเรือแล้วผู้ที่มาใช้บริการนะครับผู้ที่ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์หรือมาใช้บริการท่าเรือก็จะต้องได้รับความพึงพอใจบริการรวดเร็วนะครับท่าเรือมั่นคงแข็งแรงสามารถจะโหลดเอาท์หรือว่าอันโหลดของได้เป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้ก็สามารถรองรับสินค้าได้ตามวัตถุประสงค์ของเจ้าของงานได้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ประกอบการในส่วนของโครงการเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนว่าในโครงการมันมีส่วนของปาร์ตี้นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องโดยหลักๆแล้วมีปาร์ตี้อะไรบ้างนะครับส่วนที่1ก็คือเรื่องของตัวผู้ว่าจ้างนะครับส่วนที่2ก็คือผู้ออกแบบส่วนที่3ก็คือผู้ควบคุมงานแล้วก็ส่วนที่4ก็คือผู้รับเหมางานก่อสร้างซึ่งก็อาจจะมีผู้รับเหมาช่วงหลายๆหรือซับคอนแทคเตอร์หลายๆเจ้าที่เข้ามาดำเนินการก่อสร้างในโครงการผู้ว่าจ้างเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการหาเงินในการที่จะจ้างผู้ออกแบบแล้วก็จัดหาผู้รับเหมาโดยหน้าที่หลักเนี่ยก็จะต้องกำหนดขอบเขตแล้วก็วัตถุประสงค์ของโครงการว่าต้องการที่จะดำเนินการอะไรกำหนดงบประมาณมีหน้าที่ที่จะหาเงินให้เพื่อเกิดสภาพคล่องตลอดระยะเวลาของโครงการปาร์ตี้ที่2ที่เกี่ยวข้องก็คือปาร์ตี้ของผู้ออกแบบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนของสถาปนิกและวิศวกรนะครับที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการซึ่งก็จะต้องออกแบบจัดทำรายการข้อกำหนดแล้วก็ดูเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาของการก่อสร้างผู้ออกแบบก็จะต้องทำงานประสานกับเจ้าของงานให้ได้ตรงกับความต้องการของเจ้าของงานมากที่สุดพอได้ผู้ออกแบบแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการจัดหาผู้ควบคุมงานนะครับซึ่งผู้ควบคุมงานเนี่ยก็จะมีหน้าที่คอยตรวจสอบการก่อสร้างตรวจเช็คดูว่างานเป็นไปตามรูปแบบและข้อกำหนดที่ผู้ออกแบบไว้ไหมเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างหรือไม่ดูแลเรื่องผลประโยชน์ของเจ้าของงานตลอดจนมีหน้าที่และรับผิดชอบในส่วนของงานเนี่ยให้มันเป็นไปตามหลักวิศวกรรมสุดท้ายที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยก็คือในส่วนของผู้รับเหมาก็จะมีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อตกลงตามเอกสารของสัญญาแล้วก็เอกสารที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะครับเอกสารที่เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาก็ได้แก่แบบรูปรายการข้อกำหนดขอบเขตงานแล้วก็เงื่อนไขของสัญญาข้ออื่นๆนะครับแล้วก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามแผนงานอยู่ในงบประมาณงานก่อสร้างแล้วก็เสร็จทันตามกำหนดหรือว่าที่พี่เบนเรียกไปว่า TQC นั่นเองโดยสรุปแล้วในส่วนของ Project Management ก็คือกระบวนการทุกอย่างที่จะต้องเอามาจัดการกับทรัพยากรเวลาแล้วก็งบประมาณเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการแล้วก็ได้รับความพึงพอใจจากทุกฝ่ายนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของ Project Management ทีนี้เราก็มาดูส่วนประกอบของการจัดการโครงการและส่วนประกอบของการจัดการโครงการก็เหมือนกับวัฏจักรในการทำงานนะครับแต่ว่าส่วนประกอบของการจัดการโครงการจะประกอบไปด้วย4ส่วนใหญ่ๆนะครับก็คือ1เรื่องของโปรเจกต์ทีมนะครับหรือว่าการจัดการบุคลากรเพราะว่าเราจะต้องเอาบุคลากรมาควบคุมมาบริหารแล้วก็จัดการโครงการเพราะฉะนั้นโครงการก็จะต้องมีการจัดการบุคลากรที่ดีนะครับจากนั้นเมื่อมีการจัดบุคลากรแล้วเราก็จะเอาบุคลากรมาใช้ในการวางแผนของโครงการมากำหนดระยะเวลาในการทำงานนะครับรวมถึงสำคัญที่จะเรียนวันนี้ก็คือในส่วนของการควบคุมโครงการหรือว่า Project Control ทีนี้การควบคุมโครงการเนี่ยก็จะต้องให้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ก็คือ Time Quality แล้วก็คอร์สซึ่งการควบคุมโครงการได้แก่การติดตามตรวจสอบ
แล้วก็ควบคุมความคืบหน้าของโครงการแล้วก็ควบคุมแผนงานแล้วก็งบประมาณแล้วก็ขอบเขตของงานนะครับแล้วก็ส่วนที่3ก็คือมีการตัดสินใจเชิงลุกเมื่อมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการปรับปรุงงานนะครับให้สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เสร็จตามแผนที่วางไว้ในส่วนของการควบคุมงานมันจะต้องแสดงออกมาให้เห็นในคือมันเป็นแค่เขาเรียกว่านามธรรมไม่ได้มันต้องออกมาเป็นรูปธรรมด้วยก็คือจะต้องมีการเปรียบเทียบข้อมูลหรือตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงกับข้อมูลหรือตัวเลขที่ประมาณงานการไว้ก็คือเราวางแผนไว้เป็นยังไงอย่างเช่นเราวางแผนการก่อสร้างไว้แต่ละเดือนให้ได้ 3% แต่เราก่อสร้างได้ 2.5% เห็นไหมครับอย่างเงี้ยมันเป็นการเขาเรียกว่าการเปรียบเทียบข้อมูลในเชิงตัวเลขให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่างานก่อสร้างเราล่าช้านี่เราก็จะได้มีการแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็มีการตัดสินใจเชิงลุกเพื่อที่จะให้มันอยู่ในขอบเขตของงบประมาณการก่อสร้างแล้วก็เสร็จทันตามระยะเวลาที่กำหนดการติดตามโครงการนะครับหรือว่า tracking work คืออะไรเมื่อกี้เรารู้เรื่องของการควบคุมงานแล้วทีนี้ก็จะมาเรียนรู้เรื่องของ tracking work หรือว่าการติดตามโครงการนะครับจริงๆการควบคุมแล้วก็การติดตามมันก็มาคู่กันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าการติดตามโครงการนั้นนะเราจะต้องติดตามอะไรบ้างนะครับซึ่งการติดตามโครงการก็คือการสังเกตแล้วก็ติดตามความคืบหน้าแล้วก็กิจกรรมงานต่างๆของโครงการแล้วก็ทรัพยากรต่างๆของโครงการอยู่เป็นประจำนะครับโดยที่การติดตามโครงการก็จะได้แก่การติดตามความคืบหน้าแล้วก็สเตตัสของโครงการการตรวจสอบประสิทธิภาพของโครงการว่าเป็นไปตามเป้าหมายแล้วก็วัตถุประสงค์หรือไม่การติดตามประสิทธิภาพก็คืออย่างเช่นการทำงานที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้สำเร็จได้ผลตามที่เป้าหมายวางไว้หรือไม่การติดตามประสิทธิภาพของผู้จัดการโครงการก็คือผู้บริหารงานเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดการตรวจสอบกำหนดระยะเวลาให้เป็นไปตามแผนการประเมินเรื่องของงบประมาณแล้วก็ต้นทุนเรื่องของคอสเนี่ยว่ามีคอสอินโฟคอสเอาท์โฟแล้วก็บาลานซิ่งสถานะการเงินของโครงการเป็นอย่างไรบ้างการติดตามขอบเขตของโครงการและตรวจสอบให้แน่ใจว่าโครงการจะไม่ล่าช้าแล้วก็จะมีความคืบหน้าที่ดีนะครับการตรวจสอบเรื่องของคุณภาพการตรวจสอบติดตามประเมินความเสี่ยงการจัดทำแผนความเสี่ยงการกำหนดการประชุมการดำเนินการสถานะต่างๆในส่วนของการติดตามโครงการเนี่ยก็จะคือกระบวนการตรวจสอบโครงการที่จะช่วยให้ผู้จัดการโครงการและผู้ถือประโยชน์นะครับมั่นใจได้ว่าทุกอย่างจะดำเนินการไปตามแผนนอกจากนี้ยังสามารถที่จะระบุปัญหาความเสี่ยงแล้วก็ความเบี่ยงเบนใดๆที่มันเบี่ยงเบนออกไปจากแผนที่เราได้วางแผนไว้เราก็จะได้ดำเนินการแก้ไขก่อนที่ปัญหาจะลุกลามนะครับอันนี้ก็คือการติดตาม tracking work แล้วก็ประโยชน์ทำไมถึงจะต้องมีการ tracking work นะครับโดยภาพรวมการควบคุมงานแล้วก็ tracking work ก็คือเครื่องมือหรือขบวนการหรือว่าการใช้ทักษะของคนแล้วก็ประสบการณ์ของคนในการที่จะบูรณาการเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องทันตามเวลาสามารถที่จะตัดสินใจนะครับแก้ไขปัญหาหรือตัดสินใจที่จะบริหารโครงการได้อย่างถูกต้องแล้วก็สำเร็จผลแล้วก็มีประสิทธิภาพให้ได้เป้าหมาย TQM หรือว่า Time Cost แล้วก็เสร็จทันเวลาราคาสมเหตุสมผลคุณภาพได้ตามข้อกำหนดทางวิศวกรรมส่วนที่2ที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่องของการติดตามงานในส่วนของเครื่องมือเน้นในเรื่องของเครื่องมือในการติดตามงานอยากให้มาดูในส่วนของกรอบหรือแนวคิดนะครับ Project Control Perspective เนี่ยที่เอามาจัดการโครงสร้างนะครับในการที่เราจะมาควบคุมการก่อสร้างนะครับซึ่งการที่เราจะทำโครงการก่อสร้างเนี่ยให้มันสำเร็จไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะต้องมีการจัดการโครงสร้างในส่วนของการควบคุมซึ่งมันจะต้องเริ่มต้นโดยการทำwork breakdown structure นะครับเพื่อที่จะมันจะต้องมี work breakdown structure นะครับก็คือการจัดลำดับขั้นการทำงานแล้วก็มีการจัดการเรื่องของorganize ตามที่พี่เบนบอกไปหรือว่าเป็น organize breakdown structure หรือที่เราเรียกว่า OBSนะครับเมื่อเราสามารถที่จะทำให้ work breakdown structure เนี่ยมันชัดเจนเราก็จะต้องมีการจัดทำ schedule แล้วก็มีการจัดทำคอร์สนะครับซึ่งในเรื่องของคอร์สเนี่ยก็จะมีบุคลากรอีกส่วนหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องนะที่เราเรียกว่า
Control Account Manager นะครับ CAM นะครับหรือว่าก็จะต้องมีการจัดการเรื่องของ Cost Breakdown Structure หรือCBS นะครับพวกนี้มันจะต้องมี Organize มีเรื่องของการจัดการขอบเขตของงานนะครับแล้วก็จัดการเรื่องเงินจัดการเรื่องของแผนการทำงานเพื่อให้งานมันออกมาเนี่ยได้สำเร็จตามแผนที่มีการวางไว้มันก็จะต้องมีการต้องการเครื่องมือนะครับที่จะใช้ในการดำเนินการติดตามงานนะครับซึ่งถ้าแบ่ง3ส่วนนะครับจากที่พี่เบนบอกไว้เมื่อกี้ว่าการติดตามการควบคุมแล้วก็การที่จะ list เรื่องของปัญหานะครับแล้วก็อย่างเมื่อวานเราก็เรียนเรื่องของ risk management ไปแล้วนะครับก็จะต้องมีการจัดการแก้ไขปัญหาแล้วก็การตัดสินใจในเชิงรุกนะครับซึ่งนี่ครับเป็นตัวอย่างที่พี่เบนได้แสดงไว้ก็คืออย่างเช่นการควบคุมงานเนี่ยมันก็จะต้องมีการทำแก๊งชาร์ตนะครับมีการทำweekly look ahead แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมที่ใช้ก็อาจจะเป็นการจัดทำในส่วนของการติดตามแล้วก็การตรวจสอบแล้วก็การควบคุมความคืบหน้างานเนี่ยน้องๆใช้วิธีไหนในการที่จะทำงานกันฮะพี่เบนใช้เคยได้ยินบาชาร์ด S Curve ไหมเคยได้ยิน Microsoft Project ไหมเคยได้ยิน Weekly Look Ahead ไหมฮะพวกนี้เป็นตัวอย่างในส่วนของเครื่องมือที่จะใช้ในการติดตามแล้วก็โปรแกรมที่จะใช้ในการติดตามงานนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือการควบคุมงานให้เป็นไปตามแผนแล้วก็งบประมาณแล้วก็ขอบเขตเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของบาชาร์ด S Curve ที่จะนำมาใช้ในส่วนของการควบคุมงานนะครับเพราะว่าตารางบาชาร์ด S Curve ข้างล่างเนี่ยมันจะมีแผนงานที่ทำแล้วก็ผลงานที่ทำนะครับทั้งผลของงานแล้วก็ผลของเงินเนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับเราก็จะได้ทราบว่าสถานะของโครงการเนี่ยเป็นอย่างไรรวมถึงการจัดทำ Daily Weekly Progress Report หรือการจัดทำในส่วนของการรายงานในเชิงภาพถ่ายนะครับส่วนที่3ก็คือเรื่องของการช่วยในการแก้ไขปัญหาแล้วก็การตัดสินใจในเชิงรุกซึ่งก็จะได้แก่โปรแกรม Power BI จะทำออกมาเป็น dashboard นะครับสรุปง่ายๆหรือว่าเป็น KPI report นะครับว่ามีการทำงานออกมาแล้วผลประกอบการผลของการบริหารโครงการผลของการทำงานเป็นอย่างไรเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมแล้วก็ติดตามโครงการจากที่พูดไปนะครับเมื่อสักครู่เรื่องของการติดตามการก่อสร้างนะครับเรื่องของความสำคัญแล้วก็วิธีการแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการควบคุมเนี่ยถ้าเรามามองดูโดยภาพรวมแล้วจะเห็นว่าในส่วนของงานที่ล้มเหลวเนี่ยมันก็จะเกิดจากการที่เราขาดในเรื่องของ Project Control หรือการควบคุมแล้วก็การติดตามโครงการที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของเรื่องของ Project Management เนี่ยก็จะเห็นว่าหลายโครงการหรือหลายงานหรืองานในหลายกิจกรรมเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จในส่วนของโครงการหรือกิจกรรมนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากเรื่องของ Project Control ที่ขาดประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาศึกษานะครับเรื่องของ Project Control เนี่ยกันอย่างจริงจัง